นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการ reaction ตอนจบนะครับผมของ VR The Series นะครับผมตอนจบแล้วอยู่ด้วยกันมา4 เดือนนะครับผมเหมือนกับจะนานแต่จริงๆเวลาผ่านไปเร็วมากเราเพิ่งเหมือนยังนึกถึงเวลาวันที่อมยิ้มด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่เลยนะครับผมวันนี้เราจะแบบว่าโอ้อดแบบมาอมยิ้มแบบมาเขม่นตาตอนนั้นทำรีแอคตั้งแต่ตอนที่เหมือนกับว่าไปผ่าทำเลสิกมาแบบว่ายังมีความแหวกตาดูอยู่เลยตอนนี้คือแบบซื้อจบแล้วอ่ะก็แบบวันนี้มาอมยิ้มมีความสุขกับตอนจบไปด้วยกันนะฮะแต่จบอาทิตย์นี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าอาทิตย์ต่อไปในอาทิตย์หน้าพี่แฮมไปผ่าไหล่นะฮะเราอาจจะไม่เจอกันแบบยาวๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าจบอาทิตย์นี้ถือว่าได้มา complete ไปด้วยกันก่อนที่พี่แฮมจะแบบไปผ่าไหล่นะฮะผมก็ถือว่าโอเคอย่างนั้นก็ได้อยู่ด้วยกันอาทิตย์สุดท้ายนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้ VR The Series นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตอนจบจะเป็นยังไง EP นี้เหมือนจะออกทะเลนะ EP แล้วไปเชียงใหม่ EP นี้ออกทะเลดูซิว่าเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนกับทุกๆคู่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปใน EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับตอนจบ VR The Series คือเรารักกันครับไปเลยเฮ้ยดูไอ้หมอมาด่วนนั่นตัวอะไรอ่ะมัวแต่มองเนี่ยระวังหมาเข้าไปแดกนะจ๊ะเชนกอดกูหน่อยดิคิวบ่อยๆนะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะไอ้หมาภูมิขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณที่เกิดมาให้กูรักนะขอให้ความรักของเรา2 คนเนี่ยยาวยิ่งกว่าแม่น้ำไปเลยขอให้ชีวิตเราหลังจากเนี้ยมีแต่ความสนุกจนเรียงไปเลยโอ้โหเต้ยมึงนี่เก่งเนาะตั้งนานแล้วยังขาวเหมือนเดิมเลยกูล่างก่อนไงอ๋อล่าง จากในรูปเนี่ยถ้ามึงจะหาพื้นที่ของรูปทรงกระบอกเนี่ยมึงต้องเอา x กำลัง 2ไปบวกกับ 4y กำลัง 2เข้าใจปะเนี่ยพยายามอยู่นี่มองตามเรื่องนี้นะคนนี้เรียนรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ยเพื่อนๆเขาติวหนังสือกันในคนนี้เรียนรู้เรื่องบ้างไหม
มาถามก่อนเอ้ยตื่นสอบเสร็จแล้วเว้ย ดีใจเว้ย ต้องโยนอย่างนี้ทุกครั้งที่สอบเสร็จเลยอะ มันปลดปล่อยอารมณ์ดิไหนก็สอนเสร็จละ หาที่ไปเที่ยวกันดีกว่า เที่ยวไหนดีอะในประเทศหรือต่างประเทศดิ เอาอังคารปะ ไปหาพ่อมึงเหรอเราอังคารอ่ะ ไปหรอเฮ้ยมันไปเชียงใหม่อะ ดูท่าน่าจะติดใจเชียงใหม่ซะละมึงเพิ่งกลับมาไม่ใช่ไง ไปอีกได้ปะวะ แต่พี่มามึงอยากไปไหน ได้หมดอะเราแต่เพื่อนเลย แล้วมึงอะ มึงไปไหนกูไปที่นั่นแหละ โอ้โหพี่ภู เบื่อ ช่วงเนี้ยน้ำตาลมันแพงนะลดความหวานลงกันหน่อยก็ได้สงสารคนที่มีคู่อย่างผมบ้าง เหรอ มันย้ เอางี้พวกเราไม่เคยไปทะเลอ่ะงั้นไปทะเลปะ ำมึงว่าไง กูเห็นด้วย ไปกระบี่ดีกว่า ที่พักฟรีด้วย ไอ้รีสอร์ทพองปะ ใช่ปะ ใช่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปกระบี่กัน ชอบความแบบ ตกลงตามนี้นะ เพื่อนมีบ้านทั่วทิศเนี่ยฉันชอบมาก โอ้โหพ่อเป็นเจ้าของโรงแรม เธอตกถังข้าวสารแล้วเนี่ยน้องเต้ย ครอบครัวพี่คิวเหรอเนี่ย เต้ยตกถังข้าวสารแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ลูกเจ้าของร้านทองอย่างมึงเนี่ยไม่น่าพูดคำนี้นะ ดูไม่น่ารวยมาก คิว สวัสดีครับพี่ฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆผมครับ น้องคิวกับเพื่อนๆเดินทางกันมาเหนื่อยๆ จะขึ้นไปพักกันเลยไหมคะ ฉันชอบ ได้ เก ครั ส บ มาก อันนี้ชีการค่ะ อ๋อ ส่วนเรื่องอาหารเย็น จะลงมาทานที่ห้องอาหารหรือว่าจะให้ไปเสิร์ฟบนห้องก็ได้นะคะ มีอะไรเรียกใช้พี่ฝนได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง24/7 โอ้ยเดี๋ยวพวกผมจัดการเองก็ได้ครับ โอเคค่ะ ขอบคุณครับเกรงใจ ค่ะฝนได้สบายค่ะ ถือไว้อันนี้ของเรา อันนี้ของมึงของมึง ครับผม ของมึง โอ้เป็นห้องแยกเลยเหรอวะ ไม่ต้องนอนเบียดกันแบบบ้านในทีมแล้ว คราวหลังนะมึงไม่ต้องมานอนบ้านกูเลย เล่ร้อนเลยร้อน ได้เต้ย ไปโอ้โหนำเลยอ่ะ มึงบ้านกูกับโรงแรมมันด้วย โอ้โห เราไซส์อะไรมาเทียบกัน เตียงมันไซส์ไม่ได้นี่หว่า โอ้โห ฉันอยากมีเพื่อนรวยๆอย่างนี้ทุกๆจังหวัด เป็นอย่างนุ่มเลย เพื่อนน่ะรวยแต่เพื่อนไม่ได้อยู่ทุกจังหวัดแบบนี้ ทำไรอะมึง โอ้ย ดูสิ แก้มมันนุ่มอะ นุ่มจริงด้วย ไอ้ภูมิไอ้ภูมิยืนโอ้เดี๋ยวคืนนะ ไม่กลัวพูดแล้วนะ ทำไมมึงจะทำอะไร ไม่กลัว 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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กลัว โอ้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 เล่นกันเบาๆลูก แขกอยู่ข้างนอกเขามองเขามาเห็นลูก โอ้สวยมากเลยอะพี่คิว เพื่อนๆคนอื่นอ่ะ ไม่มีใครนอนชั้นเดียวกับเราเลยเหรอ ห้องเนี้ยเป็นห้องกู ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาพัก มันพิเศษอะ เท่อะก็อยากมีบ้างจัง มีห้องกับมีแฟนเป็นเจ้าของห้องเนี่ยลูกค้าทอนปะจริงด้วย ไหนมาหอมดีดิ ชื่นใจ เฮ้ย
ไอ้พิมเล่นจานข้าวหมากัน นี่มึงโยนเป็นไหมเนี่ยโยนกันอย่างนี้เลยมาแล้วมึงแมท ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เธอข้างเธอไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มหรือมาเติม ว้าวไอ้บ้านทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมายถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมายไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังคิดเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน มาถ่ายรูปกันด้วย แม้จะสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา EP ก่อนกับ EP นี้จะเหมือนจะให้ความสำคัญในการเป็นแบบ VR เนอะตามชื่อเรื่องคือเรารักกันอะไรอย่างงี้เน้นเป็นเรื่องของการแบบถ่ายรูปร่วมกันกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยหลายๆฉาก นี้นะเต้ยจะไม่ทำอะไรแล้วเต้ยจะเกาะพี่คิวกินอย่างเดียวเลย คิดถูกละเต้ย โอ้ยแกล้งเต้ยทำไมเนี่ยมึงชอบเพอร์เจอร์อ่ะจนพี่คิวนี่ไม่โรแมนติกเลยฮึบโอ้โหจ๋อนี่ ดูอย่างคู่อื่นเขาสิ น่ารักกันจะตาย คู่ของไทเทเนียฟ้างอย่างเงี้ยทำไมหรือมึงจะให้กูเป็นแบบไปแทนเหรอนั่นจ๋าอะไรของพี่คิวเนี่ยไม่เอาอย่าแกล้งเต้ยที่รักชอบให้เรียกว่าที่รักไม่ใช่เหรอจ๊ะโอ้ยรอบที่แล้วก็พี่คิวกับเต้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เอาความจริงนะครับพี่คิวจะเป็นแบบไหนอะเต้ยก็ชอบหมดแหละขอบคุณมากนะเว้ยนี่ พี่ชิวแกล้งอะไรเต้ยอีกปะเนี่ยไม่ได้แกล้งกูพูดจริงไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำปั่นในตอนนั้นหรือเป็นเต้ยที่อยู่กับกูตอนเนี้ยมันดีมากๆเลยมึงกูดีใจมากที่มีมึงอยู่ข้างกูเต้ยก็ดีใจมากเหมือนกันที่พี่คิวไม่หายไปไหนแล้วอ่ะ ต้องจูบละแบบนี้มันต้องจูบละปากมันมองปากแล้ว กูไม่หนีไปไหนแล้ว สัญญา มองตามองปาก นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแล้วว่าไงไปกันเถิดที่รัก เฮ้ยพวกมึงข้างหน้า2 คนน่ะอย่าเมาเรือนะจ๊ะใครเห็นเมาเรือกูถ่ายคลิปไว้นะเว้ยพวกมึงก็เหมือนกันเร็วใครเมาเรือว่ากูถ่ายคลิปไปหมดเลยนะเว้ย มึงลงไปก่อนได้ปะขอน มีคนพูดจะเมาแน่ฉันว่า ว่าแต่นี้
อยากดูว่าใครจะเมาเรือซีรีส์ซอฟต์พาวเวอร์ปะเนี่ย โชว์สายท่องเที่ยวเมืองไทยเต็มหมด เนี่ยไอ้คนพูดเมาแล้ว ช่วยเพื่อน 3 2 1ใส่มันจะล้มเดี๋ยวบูมบีมนี่เลย1 2 3 สวัสดีครับ ขอน้ำส้มแก้วหนึ่งครับมึงเอาอะไรเนี่ย ลองดูก่อนนะ ทำกล้ามได้เหมือนกันปะ เอาดิ เป็นไงชอบกล้ามไหมอ่ะมีละเอ้ย เฮ้ยโหเท่เลยอ่ะ กล้ามใหญ่จัดอ่ะ มีร้านหน่อยเฮ้ยอย่าหายใจแรงดิสายแตกหมดเลย ไอ้แทนมึงไหวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหฮะฮะไอ้เทมมึงรู้จักกูน้อยเกินไปละ กูยังไหว กูยังโอเค กูยังเลิมแต่ว่ากูขอนอนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแขกเดี๋ยวจับให้ เฮ้ย แต่ว่าเทมอยู่ที่ร้านอะเขาก็หายดีแล้ว นอนพักไปเงียบๆเถอะ โอ้ยที่รักที่รักเป็นห่วงเขาหรอโอ้ยน่ารักก็เขินอ่ะ จะตายยังไม่เตรียมตัวอีกนะมึงอ่ะ โอ้ยฮะฮะใครมันจะเป็นเหมือนคุณมึงล่ะครับ จะตายแล้วเนี่ยนู่นเขายังไม่รู้เลยว่ามึงชอบเขาอะ ไอ้แทน กูชอบเพนกวินอะกระบี่มีปะ บีไม่มีหรอกเพนกวินมีไอ้ฉลามกับโลมา ไม่ได้อะไอ้ปานไอ้บันไอ้เชนอะมันชอบ ไอ้แทน ทะเลมากเลยนะมึงรู้เปล่า เฮ้ยกูก็ชอบ มากมันบ่อยนะมึงอะ เขาฟางตบมันสักทีดิ ตรงนี้เลยเน้นๆที่รักกูไม่ตบกูหรอก กูตบให้ โอ้โห ไอพิมพ์ มึงก็ขยันลุกมาแล้วมึงอ่ะ เหลืองใจ เฮ้ย มึงล้างตัวหน่อยบ้าเว้ย ถ้าไปเอ็มวีเห็นว่าค่อนข้างหล่อ ไอ้ปันไอ้เชี่ย ถ้ากระเป๋ากูเปียกแล้วมึงจะตายแน่ ขอโทษนะแบ๊กไอ้ปันไอ้ปัน โห ปกติของแพงแค่ไหนก็ไม่เห็นฟางจะสนใจเลยนี่ แล้วไงทำไมใบนี้ห่วงจังอะ ไม่ต้องมายุ่งเลย ทีตุ๊กตาเน่าภูมิอ่ะฟางก็ยังไม่เคยยุ่งเลยนะ ไม่ได้ยุ่งสักหน่อย ก็แค่สงสัยอะว่าทำไมถึงห่วงจัง อ๋อ หรือว่าแทนเป็นคนซื้อให้ใช่ไหม เอาไว้เล่นเร็ว อีเด็กเรื่องนี้มันรวย จริ ว่ะ งมันก็ไม่ได้อยู่ที่ราคาหรอก มันอยู่ที่คนซื้อให้ ของก็เลยสำคัญอ่ะ อีเด็กเรื่องนี้มันรวยทุกคนว่ะ ยังไงก็ ดูถูกไม่ได้ บอกรักมันบ้างแล้วกันนะ พยายามบอกบ่อยๆหน่อยเดี๋ยวมันจะน้อยใจเอาสงสารมัน มันรู้อยู่แล้วนะว่าฟางรักมันอ่ะ ฟางรักมันที่สุดแหละ ดีจังอะพอใจไหม โอ้โหอ้าวนี่เขากำลังคุยกันเหมือนกันนะเขากำลังคุยกันออกไปลำคาญไม่ลำคาญอะไรเมื่อกี้บอกรักมากอยู่เลย ตัวเปียกเดี๋ยวก็บอกเป็นน้ำ ก็ไม่เป็นไรเลย เด็กมันนี่มันรวยเด็กเด็กกลุ่มนี้มันรวยจริงยอมรับละมันมาโชว์ความรวยกันอีนี้จบ ลูกพีมฉันจนสุดเลย
ข้างๆเชนเลยไปโอ้ยไม่น่านั่งแรงเลยเจ็บตูด แก๊งนี้ จะจบปี 4 แล้วอะกูไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกครั้ง โอ้โหไอ้พิมพ์จบแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาเที่ยวกับพวกมึงอีกกี่ครั้ง แต่ที่กูรู้เนี่ยคือบ้านมึงไอ้พิมพ์พวกกู4 คนเนี่ยไปนอนแน่ๆจ้ะ โอ้โหถามกูสักคำยังกูชวนยัง ไม่ต้องชวนกูก็ไป แต่วันเนี้ยกูโคตรมีความสุขเลยว่ะเนาะเชน เอาจริงนะเว้ยกูโคตรมีความสุขเลยเวลาได้มาเที่ยวกับพวกมึงนี่จะดึงซึ้งอะไรกันเนี่ยไม่จบมหาลัยไม่ได้ตายจากกันแล้วหน่อยเป็นเนื้อซึ้งเลยเนี่ยเขาร้องไห้หรอกไอพีมเดี๋ยวร้องไห้คนแรกเลยมาเดี๋ยวกูเช็ดน้ำตาให้มึงเลยไม่เอาฉันด้วยเปลือกหอยเลย กูดีใจนะที่มีพวกมึงเป็นเพื่อน กูเหมือนกันกูก็ดีใจเหมือนกันงั้นกูดีใจด้วย แต่กูไม่ดีว่ะโอ้ยเพื่อนกำลังซึ้งๆอยู่ไอ้คิวไอ้เว้ยเฮ้ยมึงดูไอ้พวกนั้นดิเล่นเหมือนเด็กเลยวะโอ้ยจะหล่อเลยพ่อคุณอื้อหือหล่อไม่แพ้ นี่เดินตามพี่เนี่ยหมาไม่กัดเหรอ หล่อ เพราะว่าก ระ แถว จาย นี้ไม่มีห มา มา ก ใช่ไหมล่ะ มีสิเอ๊ะไม่มีเหรอฮึบโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยทำอะไรของมึงเนี่ยขี่หลังกูทำไม ก็เต้ยเจ็บขา เจ็บเมื่อไหร่เจ็บตอนไหนกูเห็นมึงวิ่งเล่นอยู่เลยตะกี้เจ็บได้ไง ก็เมื่อกี้ไม่เจ็บแต่ว่าตอนนี้เจ็บแล้วอะไม่ต้องพูดมากเลย ยอมไม่เต้ยขี่หลังซะดีๆฮึบโอ้โห นี่เจ็บจริงหรือเปล่าเนี่ย หยอกอะเต้ยแค่อยากกอดพี่คิวเฉย น้อยบอกดีๆพี่หลังก็บอกดีๆ คนเขาเป็นห่วง ๆเป็นห่วงเหรอ มีแฟนคนเดียวรักมากด้วยต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว อันน่ะมีแฟนคนเดียวก็ต้องเป็น เฮ้ยพูดเยอะยังวะมึงไม่ต่างกันหรอก อัตนาทะเลหวานเจี๊ยบไปน้ำงะ ไปเถอะพี่คิวเดี๋ยวอยู่ไปเขาก็แซวเราอย่างนั้นแซว กูหนักละไปเร็วที่รักดูโน่นมองตามมือมองมาไปดีกว่าน้ำทะเลหวานละหวาน นี่คืออะไรนี่ เจี๊ คื ย อบ ซีนเปิดตัวแต่ละคู่อย่างนี้เหรอ ตามเจ้า อ๋อคู่นี้ไม่มี เร็วกว่านี้ไม่คิวเร็วกว่านี้ไม่อยู่เลยนี่วิ่งอยู่เอาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ยิ้มอะไรอ่ะ ที่รักชอบชุดนี้อ่ะ ชุดคุมได้ไหม ก็มันถอดง่ายดีนี่นี่ไงอุ้ย คู่นี้เป็นช่างแบบว่า มาแนวบียอน หอมก็บ่อยแล้ว ไม่เบื่อเลยไง
ไม่เคยเบื่อเลย ขอบคุณที่รักเต้ยนะ พี่คิว เต็มใจและยินดีครับ วัยรุ่นมันเร่าร้อนแหละช่วงนั้นน่ะหนาวไหมมึงหนาวหรือเปล่า นิดหน่อยอะ งั้นให้กูกอดไหม จะได้หายหนาว ซึ่งทะเลในตอนคือจริงๆมันร้อนมากเอาตรงไหนมันหนาว นี่คือกอดเลยเหรอ ขี่โม้เมียนหายหนาวเลย หอมมากเลย ภูมิทำไมครับ ทำไมครั ภู บ มิ อะไร ภูมิ อะไรของมึงเนี่ย ภูมิเอาไง ภูมิ ว่าไง ไม่มีอะไร อยากเรียกเฉย ไหนชื่อคนที่รักอ่ะ มีเรียกพิมพ์ก็ดีแล้ว เดี๋ยวคอมีไบโอเนม เวลาผ่านไปไวดีนะ ๆรู้สึกเหมือนเพิ่งกลับมาจากหัวหินเลยอะ นี่กูคิดไปแล้วนะว่าถ้ากลับจากกระบี่เมื่อไหร่อ่ะ กูจะลองเปิดพ่อดู อย่าไปกับกูนะ ขอบคุณนะ ที่เข้ามาเป็นเรื่องดีในชีวิตกูอะ ขอบคุณมึงเหมือนกันที่ให้กูเข้ามาในชีวิตมึง ถึงแม้จะนานสักแค่ไหนแค่เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปคอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเป็นที่เป็นตลอดมาอาจจะนานตลอดกาลและจะนานตลอดกาล PM 2.5 ทำไมมึงเข้าใจอะไรยากจังวะไอ้แทน พูดอะไรทำไมต้องพูด ไม่เอา โอ้ยอย่ามาน้ำเน่า คิดถึง ก็มึงถามว่าคิดอะไรแล้ว คิดอันนั้นแหละ เออ พอใจแล้วใช่ปะ แค่นี้แหละ พวกมึงขำอะไรกันเนี่ย โอ้ย มึงก็ใจดีกับเพื่อนกูหน่อยก็ได้ ไม่ต้องทำเป็นปากแข็งมันหมากันมันหน่อย ก็เพื่อนมึงมันเพ้ออะก็กูเพ้อตามมันไง มึงไม่ต้องพูดเลยนะ มันเล่าให้กูฟังหมดแล้วว่าเวลามึงอยู่กัน2 คนมึงเป็นไง มึงรู้แล้วมึงจะบ่นกูทำไมอะ
จุบุจุบุจุบุ เฮ้ยพอเลย ของแบบเนี้ยถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่พิเศษดีวะ เอ้า ทุก ไป ที หา ก็ แค่ แซวเขาเก่งอยู่นะลู ไป ก กินข้าว แล้วมึงไม่ไปไง คิดถึงก็ได้ โอ้ยไปกันได้แล้ว เร็วๆเลยเฮ้ย โตแล้วเดินเองได้ โอเค ดีแล้ว แม่กำลังจะถามน้องพีมพอดีเลยเรื่องการสอนศิลปะให้เด็กๆในมูลนิธิแม่จ้ะ ได้ครับ ยินดีครับ อ้าวมากันแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีลูก พ่อครับ นี่พีมเพื่อนพวกเราครับ ที่บอกว่าจะมาช่วยสอนศิลปะที่มูลนิธิใช่ปะ ใช่ครับ แล้วภูมิล่ะ เรียนปี 4แล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง ก็ดีนะครับ แต่ก็งานยุ่งนิดหน่อย แล้วพีมล่ะเป็นไง เรียนศิลปะงานยุ่งเหมือนภูมิเขาไหม ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม แต่เป็นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนครับ ยังไงก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยแล้วกันเนาะ ปีนี้สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็จบกันแล้ว ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ พีมทานข้าวด้วยกันนะคะลูก ครับ พอลูกจะได้เคลียร์ไหมสรุป ลองดู ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบครับ ชอบนะครับ ชอบก็กินเยอะ แฟนมันดีอ่ะ ๆ ขอบคุณมากลูก แบบนี้พ่อเปิดทางให้สบายลูก ทานเลย เชื่อฟังแฟนแล้วแฟนเป็นแบบเป็นลูกที่ดี ใครจะไม่รักพ่อแม่คนไหนจะไม่รัก มา โอ้ อุ๊ยน่ารักอะ มาแฟนใครเนี่ยเก่งจังเลย อืม เมื่อยแก้มเมื่อยโบท็อกซ์มาก ขอบคุณนะพิมพ์สำหรับทุกอย่างเลย กูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย มึงอะต้องขอบคุณตัวเองมากกว่าที่กล้าเปิดใจ แล้วนี่มึงจะไปสอนวาดรูปที่มูลนิธิใช่ไหม ก็ใช่อ่ะ กูว่านะ เด็กๆต้องชอบมึงแน่นอน มึงไปกับกูไหมล่ะ ไปสอนเขาวาดประวาน นี่มึงล้อกูใช่ไหม เปล่าไม่ได้ล้อเลย แน่ใจอะ จะเอาไง เฮ้ยไอ้ภูมิอย่านะภูมิภูมิหยุดภูมิ ฉันว่าปลาวานมันต้องวา แค่ ดแห ใน ละ วันนั้นฉันมองแต่เธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ไป ต่างคนต่างรู้สึก ต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกัน ใครเริ่มก่อนล่ะ และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยใกล้กัน อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญ จากนี้จะนานเท่านาน ชอบคำว่าแบบตัดค่อนคำว่าใครเริ่มก่อนแล้วเข้ากับเพลงพอดี นี่จับอย่างนี้ อ่ะ ลองดูสิ กูเล่นจนเจ็บนิ้วหมดแล้วเนี่ย กูเล่นไม่ได้อ่ะ นี่ เห็นไหม โอ้ย นิ้วมึงสั้นปะเนี่ย ดิไม่อยู่แค่เนี้ย อ่ะ เอ้ย มีแววเฮ้ยนี่พวกเราปี 4แล้วเหรอวะเนี่ย
กูแก่ขนาดนั้นเลย อย่าพูดว่าคำว่า จาก แก่ น้อ ลู ง ก เล็กมึงเป็นพี่ใหญ่เมื่อไหร่วะ เราโตแล้วนะเว้ย หัดทำตัวให้มีสมองหน่อย มึงคนแรกเลยคิว สวัสดีครับเฮียพิมพ์เจ๊ฝ้าย อ้าวเต้ย พี่คิวทำไมไม่รับโทรศัพท์ เต้ยโทรหาตั้งหลายรอบแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ กินข้าวหรือยัง แล้วนี่พี่คิวว่างหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยว ใจเย็นนะ มึงทีละคำถามได้ไหมกูฟังไม่ทัน ฟังไม่ทันได้ไง เต้ยพูดชัดทุกคำเลยนะ นี่พี่คิวหูไม่ดีเองหรือเปล่า ไอ้แก่ หยุดอย่าพูดคำว่าแกมัน7-3พี่คิวอย่าไปยอม โอ้โห มึงรัวมันซะขนาดนี้ หูคนนะเว้ย ไม่ใช่เครื่องอัดเสียง จะไปฟังทันได้ไงวะ เครื่องอัดเสียง เครื่องอัดเสียงอะไรอ่ะ นี่พี่คิวไปซื้อเครื่องอัดเสียงเหรอ เอาใหม่ มึงจะถามว่าอะไรนะ อ๋อ ลืมแล้วอะ เอา อ๋อ ไปกินข้าวกันไหม ไปดิ ไปก่อนนะ แฟนมาแล้วทิ้งเพื่อนเลยนะมึงมึงไส้เหมือนแฟนคนมีแฟน ไปก่อนนะเฮียพิมพ์เจ๊ฝ้าย ไปเลย เฮ้ยคิวพี่ต้ามึงอะ ยังกูทุบนะ เลยเหรออุ้ยเฮ้ย หยอกเล่น นึกยังไงถึงชวนมาที่นี่เนี่ยหึ ก็คิดถึงไง พี่โอ๊ตจะมีสิทธิ์อิจฉาคนมีแฟนบ้างไหมอะ ภาพนี้นี่แม่ง มีเรื่องราวเยอะนะ ไงพี่ ไงอะไร กูเดี๋ยวต้องถามมึงสองคน เป็นไงบ้างช่วงนี้ ก็งานเยอะเหมือนเดิม งานเยอะ เข้าใจ ไปหาที่นั่งเถอะ เดี๋ยวกูเอาน้ำไปเสิร์ฟ ครับผม นมปั่นเหมือนเดิมนะ ครับ2 ที่ นมปั่นมาแล้วจ้า ขอบคุณครับเที่ยวน มปั่นหวานเจี๊ยบ โอเค ตามสบายนะ ครับผม พี่คิวเต้ยอยากฟังพี่คิวร้องเพลงอ่ะ พี่คิวร้องให้เต้ยฟังหน่อยสิ นะนะโอเคไหมใจดีจัด คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอเธอ ถ้าฉันอยู่ในร้านฉันจะตะโกนบอกว่า ไปจีบกันไกลๆหน่อย คือเรื่องมหัศจรรย์ รบกวนคนอื่นเขาอ่านหนังสือสอบเขาจะอยู่ มันดีดนกีตาร์ในชีวิตจริงรำคาญจริง จะคุยกันผ่านโพดิตเหรอ แล้วถ้ากูไม่เล่นด้วยอ่ะ ถ้าพี่คิวไม่เล่นด้วยเต้ยก็จะงอนเต้ยจะไม่คุยกับพี่คิวแล้วเต้ยก็จะไม่ ก็ได้ ดีมาก อย่าหาเรื่องลำบากกับตัวเองเวลามีแฟนนะฮะ อยากอะไรวะ โพดิตมา ได้ยินที่พี่คิวร้องเพลงเหรอ
ตัวเล็กมากเต้ยเขียน จะร้องไห้ทุกวันเลย รอต่อปอ รอตอปอรอมอรักเต้ยเปล่ารอมอรักมากอะไรดื้อไอ้ดื้อ อะไรของพี่คิวเนี่ยอะไรเต้ยไม่ดื้อสักหน่อยอย่าแอบดูนี่แหละห้ามแกะห้ามดู ขอดูหน่อย ไม่ให้ดูไม่ได้ไม่ให้ดู ไอ้เต้ย ไม่ได้พูดพอๆห้ามเรียกไอ้น้องเต้ยไม่ให้ดูอยู่ดี ขอดูหน่อยไม่ได้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขียนว่าอะไรฮะเต้ยก็ไม่ต้องหนูกินนมปั่นไปมีเอาห้ามแกะอยากดู เดี๋ ข ยว อ น้อง ดู ปั่น หน่ ห อก ฉันว่า ยแทนสองเสานี้ต้องทำให้มันเท่ากันไหมอ่ะหรือว่ามันต้องเอียงเหมือนกันกี่องศา นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ยไอ้เต้ย อะไรของมึงเนี่ยกูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย เอาก็เต้ยก็อยากช่วยให้แทนอ่ะ อยู่นิ่งเลยไปไอ้เต้ยมาช่วยกูย่างหมูไหมช่วยเบียร์ย่างหมูนู่นไปเข้ามา น้ำแข็งมาแล้วจ้า ไว้ตรงไหน มาจ้าก็มาแล้วจ้าอาหารก็มาแล้วจ้าเนี่ยอาทำเองเลยนะ อาหารเลยเหรอ สุดฝีมือเลย โอ้ยฝีมือทำอาหารแล้วครับอา ฝีมือกดสั่งจ้า โอ้อาก็ตลกตลอด เอาก็ต้องอยู่กับพวกหนูได้ไง เชียบ เพิ่งเห็นเดี๋ยวว่าคุณอามาร่วมวงกันวันนี้แหละ ที่อาเผาหัวในบ้านมา ไม่เลยนะ หัวดำปื๋อเลย ขอบคุณครับปอน เฮ้ย อุ๊ย ไอ้เต้ยไก่แช่เหล้าเลยมึงเนี่ยมันนี่เลยนี่ขวาบนของนี่แหละเอาเลยรักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนรักเธอเป็นแฟนแม่หนูจะสุดท้ายจะรู้เธอไม่รู้เอามาเนี่ยเดี๋ยวให้กูต้องเดี๋ยวให้กูร้องให้ที่รักของกูฟังจ๋า อย่ามาทำเลียดแถวนี้แทน ไม่ได้เรียนซะหน่อยฟางจ๋าฟางจ๋าฟางครับฟางที่รักฟางถึงแทนจะร้องเพลงไม่เก่งแต่ว่าแทนรักฟางนะ นี่ถ้าร้องไม่เก่งมากูเป็นครูสอนได้มาให้กูมันจะไหวโอ้โหผ่านถ้าไม่ไหวก็พอแล้ว เมาเลื้อยตลอดเลยมึงนี่แหมเห็นบ่นตลอด แต่ก็ดูแลตลอด เอ้ยอย่า ซิฟนี่การซิฟ
ทุกคนรู้หมดแต่ตัวไม่รู้ยันนาทีสุดท้าย พวกมึง คือกู ชอบมันอ่ะ โอ้ยกูนึกว่าเรื่องอะไร ไม่รู้เลยมั้ง หยิบขนมให้หน่อยดิหยิบขนมให้หน่อยดิ โอ้ยได้เอ้า ปันรู้ยังก่อน นี่แล้วพวกกูไม่รู้ไง มีแต่ไอ้แพนกวินของมึงแหละที่ไม่รู้อยู่ โง่โง่ งั้นแฟนปะไม่ นี่มันเร็วเลยครับโอ้โหมันรัดขั้นตอนนะเขาเรียกว่ารัดขั้นตอนปันเธอเข้าใจไหมเนี่ยเธอรู้เรื่องไหมเธอมีสติคมไหมเธอดูไม่ได้ดูไม่ได้ สติเธอคมหรือเปล่าปันเธอรู้เรื่องไหมปันไม่ใช่ตื่นมาจำไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โหพี่คิวอ่ะต้องให้อดดูเลยอ่ะ มึงเด็กอยู่ไม่ต้องดูหรอก หวานเจี๊ยบดีใจเลยนะเพื่อน กว่าจะลงเอยกันได้ พวกเธอก็เหมือนกันจาก14 ตอนไม่น้อยหน้า ขอบคุณมากนะพิมพ์ที่ให้กูเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ของมึงนะ จ้า กูว่าขอบคุณมึงเหมือนกัน ที่เข้ามาในชีวิตกู โอ้ยรักเอาน้ำมาแบบนั้นมั่งอ่ะมาอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งกว่าจะให้ลงเอยกันอย่าไปว่าเขาตัวเองนะ14 ตอนถึงเป็นแฟนยินดีด้วยนะครับ คุณศิลปินคนเก่ง ขอบคุณนะ มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองแล้วอะรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนฝันอะ แต่กูก็คิดว่าอยู่แล้วแหละว่ายังไงมันต้องทำตามความฝันตัวเองสำเร็จแน่นอน ขอบคุณนะ ที่เชื่อกูมาเสมอ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอ่ะ จะมีกูคอยอยู่ข้างเสมอนะ ไม่ต้องกลัว แก้วรวมรูป ห้าม คลื่ ปล่อย น มือนะ ไม่มีวันนั้นหรอก ตายกลางงาน เฮ้ยทำอะไรกันน่ะการแก้วไว้นะอย่าพิมพ์ ฮันแน่กลางแก้วเลยนะ กลางแก้วแล้วไง เนาะไอคิว กลางแก้วแล้วไงวะใช่ไหมเต้ยกลางแก้วแล้วไงวะกลางแก้วแล้วไงวะต่อหน้าต่อตา
ยังไงเนี่ย พวกมึงมากันได้ไง ก็ต้องมาดูผลงานลูกศิษย์หน่อย แต่เท่าที่ดูจากงานแล้วเนี่ย มึงเก่งใช้ได้แล้วนะเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วปะเพราะถ้าไม่ได้มึงกูก็ไม่จบ แต่ว่าทุกรูปของยายพิมพ์นี่เป็นน้ำหมดเลยเนาะ มันหมายความว่าอะไรเหรอ จริงๆแล้วรูปพวกเนี้ยมันเป็นความทรงจำของพวกเราหมดเลยนะ กูชอบน้ำอะเวลาเห็นมันแล้วกูรู้สึกสบายใจปลอดภัยดี งั้นงานนี้ก็แสดงตัวตนของยายพิมพ์ชัดเจนมากเลยเนาะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย นี่เหมือนกับพี่คิว อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกอันตรายสุดๆไปเลย ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอ ตลกอะ ไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดินอยู่ข้างเธอไม่ต้องมีอะไร อ่ะครบทุกคู่ละ มาพร้อมหรือมาเติม เหลือพี่เบียร์พี่มิกนั่นแหละไม่มีคู่ พวกมึง กูดีใจนะเว้ย ที่กูมีพวกมึงเป็นเพื่อนอะ ไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้ รักพวกมึงนะเว้ยมาก่อนได้ดิวะเร็ว เรายังมีเรา มาก่อนกันมาก่อนรักพวกมึงนะเว้ย รักเหมือนกันเว้ย มากกว่าเรามาฉลองให้ยายพิมพ์กันหน่อยไหมอุตส่าห์ได้เอารูปขึ้นกันแล้วนะยายพิมพ์เต้ยขอดอกไม้หน่อย ทำไมอะ นี่ เอาไปทำไม เดี๋ยวเต้ยถือให้มานี่เร็วๆ ไอ้ดีมาทำไรอยู่นี่ ขึ้นมาขึ้นมา หนึ่งสองสาม เรายังมีเราอยู่ในแต่ละวันขอแค่เรายืนเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวันไม่แพ้จะได้ตายหากที่เธอจะช่วยใจเรามีเรา จบ จากเพื่อนถึงเพื่อนขอเก็บทุกความทรงจำที่มีพวกมึงอยู่ดีใจนะ ที่มีมึงเป็นเพื่อน VR The Series ก็ไอ้เต้ยมันชอบพี่คิวไง ยิ้มร้อย มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย จริงครับพี่ อุ้ยพี่ขอโทษแมท มันจะไม่ขำได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยแต่เข้าใจเพราะมันขำแล้วมันขำไม่หยุดมันขำตลอด กูรู้แค่ว่ากูรักมึงอะ ช่วยด้วย สบายมาก พี่คิว ไม่นี่คนกินหน่อยคนกิน หงุดหงิดเลย นี่เร็วพี่คิว อันนี้เขาสีเขียว เชื่อนะ เอ้ยคุณนั้นได้ยังไงเนี่ยคุณนั้นอ่ะป้อนกันเข้าไป โอ้โหเต้ยไก่แชร์เราเต้ยเฮ้ยมองตาน้ำลายสองคนเตรียมตัวเลยคิวนะ3 2 1พูดไป เฮ้ยไอ้
เลยนะกลับบ้านแล้ว โอ้หนักเลย โอ้โหชื่นใจจัง ได้ อะไรของแม่งวะ ไม่น่าเลยโอ้แตกไปนั่นมึงน่าจะขอโทษมันตั้งแต่แรก เรื่องวันเนี้ยขอบคุณมากนะ ป้อนกับทองเขายิ้ม โอเคครับครับครับเปลี่ยนขาดได้ ไอ้สัตว์เนี่ยมั้งด้านรัวชิบหาย เดี๋ยวต่อครับ 16/1/1 เทค 1 เงินเฉลี่ย อ่ะโอเคครับ จบแล้วนะ EP นี้นะครับผมจริงๆ EP นี้ก็อันล็อกทุกอย่างมันเหลือแค่ปมเดียวที่เราคุยกันนะฮะคือเรื่องพ่อของภูมิเนาะก็เรื่องก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกไม่ได้คุยมีฉากกับภูมิต้องเคลียร์กับพ่ออะไรแบบเนี้ยแต่ก็เห็นว่าบรรยากาศมันเริ่มดีขึ้นในเรื่องของครอบครัวนะครับผมโดยมีพีมเข้ามาเป็นเหมือนตัวกลางเป็นคนที่คอยกำชับให้ภูมิทำอะไรบางอย่างหรือแสดงออกของความรู้สึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ภูมิถ้าเป็นภูมิอยู่เฉยๆอาจจะแบบเขาไม่ทำหรือเลือกที่จะไม่ทำอะไรเงี้ยแต่พอมีพีมอยู่ด้วยพีมก็ช่วยให้ภูมิเป็นคนที่รู้สึกว่าอ่อนโยนลงรู้สึกว่าอยู่กับพ่อได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็อีกแง่นึงก็หมายความว่าพีมก็เข้ามาเปลี่ยนอะไรในชีวิตภูมิเยอะเหมือนกันแล้วก็เข้ามาทำให้ครอบครัวเนี่ยเขาโอเคขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกเนาะก็ถือว่าเขาเป็นคนสำคัญเหมือนกันในมุมของพีมที่เข้ามาทำให้ครอบครัวนี้โอเคนั้นพอบอกถ้าเป็นแบบนี้นะพ่อแม่รักตายเธออยู่ดีกับแฟนลูกมาทำขนาดนี้เป็นฉันก็รักอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งทีนี้อีกประเด็นอีกที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของนี่แหละคล้ายๆกับ EP ก่อนเลยฮะให้เห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนๆความสัมพันธ์ของแต่ละคู่นะครับผมก็จะมี ending ของแต่ละคนว่าแต่ละคนนะขอบคุณที่ได้แบบมีเธอเป็นแฟนก็เป็นประโยคซ้ำๆเดิมๆแหละที่วนกลับมาอีกนะครับผมก็คือเหมือนเพราะว่าจริงๆประโยคพวกนี้เราได้ยินบ่อยมากในแต่ละตอนที่ผ่านมาคือต้องยอมรับอยู่ว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์วายที่แต่ละคนมันค่อนข้างจะแบบว่าเทิดทูนกับความรักมากๆฉันภูมิใจกับความรักตรงหน้ามากฉันดีใจที่ฉันได้คู่เธอมากๆฉันรู้สึกว่าฉันผ่านอะไรมาเยอะมากถึงได้คู่กับเธอฉันขอบคุณว่าที่เธอลงมาแบบว่าเป็นคู่กับฉันมันเป็นฟีลลิ่งของอะไรแบบนั้นน่ะซึ่งเราถามว่ามันเฟื่อไหมจริงๆถ้าดูซีรีส์มันไม่ค่อยเฟื่อนะมันดูได้เรื่อยๆแต่พอนึกถึงเวลาถ้าเป็นประโยชน์จริงๆในชีวิตจริงก็เฟื่ออยู่เนาะบางทีมันดูเป็นอะไรที่มันดูเลี่ยนเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่พออยู่ในซีรีส์ก็ต้องบอกว่าเขาใส่feeling แล้วก็ตัวที่นักแสดงเขาเล่นรวมถึงแบบโทนหรือ vibe บางอย่างที่เขาพยายามที่เขาเล่าออกมาตั้งแต่ EP 1 จนถึงเนี่ยมันก็ดูแล้วมันก็สบายเลยก็มันก็ลื่นไปกับตัวซีรีส์มันไม่ค่อยดูแบบเลี่ยนขนาดนั้นอาจจะเพราะว่าด้วยความที่บทด้วยความที่เด็กๆมันมีความเป็นเด็กผู้ชายสูงอย่างเงี้ยการพูดจาแบบนี้มันอาจจะดูไม่เลี่ยนขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันนั่งนึกจริงๆถ้าสมมติเป็นแฟนพูดกับเราหรือใครพูดกับเราแบบนี้เรื่อยๆหรือเห็นเพื่อนคุยกันเราคงรู้สึกเลี่ยนเหมือนกันเนาะแต่จริงๆรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาพูดมาบ่อยๆซึ่ง EP นี้ก็จะเห็นซ้ำๆในการใช้คำพูดเดิมๆอยู่แบบนั้นนะฮะแต่แค่มันเป็นการเน้นย้ำความสัมพันธ์เน้นย้ำความรู้สึกแล้วก็เห็นการพัฒนาของตัวละครไปพร้อมๆกันว่าตัวละครมันมีช่วงวัยของมันนะฮะตั้งแต่อยู่ปี2ตอนนี้คือปี4เท่ากับจริงๆเราได้ดูซีรีส์16 ตอนเนี่ยเป็นช่วงเวลา3 ปีของพวกเขาอะนะตั้งแต่ต้นยันเรียนจบอะไรเงี้ยซึ่งเวลามันก็ผ่านมาร่วงเลยหมายความว่าความสัมพันธ์เนี่ยในมุมของความจริงเป็นจริงแล้วอะมันไม่ได้เกิดขึ้นในวัน2 วันมันเกิดเป็นหลักเดือนหลักปีหลัก2 ปีกว่าตัวละครจะได้คบกันนะก็ถือว่าตัวละครในชีวิตจริงๆแล้วอะในซีรีส์อะกว่าจะคบกันก็นานอยู่พอสมควรนะไม่ได้เร็วเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาขอบคุณในความสัมพันธ์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับการที่เขารู้สึกว่าการรอคอยมันสิ้นสุดลงแล้วการรอคอยมันได้เจอคนที่รู้สึกว่าสำคัญที่สุดในชีวิตฉันแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบว่าการที่พูดอะไรเนี่ยเน้นย้ำบ่อยๆในตอนจบนี่พอพูดเสร็จแล้วตอนจบมีอะไรอีกตอนจบที่สำคัญคือรู้สึกว่ามันเป็นการเน้นย้ำความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเราชอบในมุมนี้มากกว่ามุมที่เหมือนกับว่าพูดถึงว่าแบบรู้สึกว่าดูเรื่องเนี้ยมันทำให้รู้สึกเราคิดถึงบรรยากาศตอนสมัยแบบเด็กๆสมัยมหาลัยยิ่งใครแบบวัยทำงานแล้วหรือคนที่เพิ่งจบใหม่ๆหรือคนที่แบบว่าทำงานมาสักพักเราจะรู้สึกคุ้นเคยหรือรู้สึกอบอุ่นมากๆที่ดูซีรีส์เรื่องนี้เนาะมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยของเราเหมือนได้กลับมาดูรู้สึกว่าเราได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอีกครั้งสำหรับพี่แฮมเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันถึงมันจะรู้สึกแบบเป็นความหวานเป็นความเด็กเป็นความสดใสแต่มันก็เป็นหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าในวัยแบบนั้นน่ะ
เราก็มีแค่นี้แหละ energy ที่เราต้องการก็คือแบบนี้ไวฟ์ต่างๆที่เราคิดถึงมันก็คือตามซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงวันที่เพื่อนได้รวมตัวกันประโยคนึงที่คุยกันที่ชายหาดบอกว่าดีใจนะที่เกิดมาเป็นเพื่อนของพวกเธอเนาะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่มาสนิทกันอันนี้อาจจะเป็นการเที่ยวครั้งสุดท้ายก็ได้ปี4แล้วอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วคิวก็บอกว่าเต้ยก็บอกว่าคิวบอกว่าเดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันใหม่คิดอะไรวันเดี๋ยวเพิ่งปี4เองพวกเราเป็นเพื่อนกันแต่ประโยชน์นั้นเป็นประโยชน์ที่จี๊ดนิดนึงเหมือนกันนะว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะโอกาสที่จะกลับมาเป็นเพื่อนเป็นคบกันจริงๆมาเที่ยวกันแบบเนี้ยยากมากๆทุกคนคงมีประสบการณ์เหมือนกันพี่แฮมก็มีประสบการณ์คือการที่เพื่อนจะนัดรวมตัวกันแล้วไปเที่ยวเนี่ยในวัยทำงานแล้วอ่ะปีละครั้งคือเก่งมากแล้วอาจจะ3 ปีครั้ง2 ปีครั้งด้วยซ้ำแบบคือเก่งมากแล้วรวมตัวกันให้ได้ก่อนคือเก่งแล้วดีกว่าแล้วแต่คนก็จะมีชีวิตคู่ของตัวเองเนาะอาจจะเป็นเพื่อนแก๊งที่เป็น LGBT หรือเป็นเกย์อาจจะง่ายหน่อยแต่คนที่เขาแบบว่าเป็นแบบผู้ชายแท้ๆหรือผู้หญิงเนี่ยที่เขาแบบแต่งงานกันมีลูกเนี่ยความรับผิดชอบมันมากขึ้นพอมีลูกก็ต้องดูแลลูกการจะมารวมตัวกันแบบเนี้ยยากมากๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรื่องมันพูดมันก็จี๊ดใจเหมือนกันตรงที่บอกว่าเดี๋ยวมันก็ได้กลับมาเจอกันใหม่คิดอะไรเนี่ยแค่ปี4เองแต่สิ่งที่ตัวของแทนพยายามจะสื่อสารก็คือว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเว้ยในชีวิตจริงรู้สึกว่าคนเขียนบทก็พยายามจะให้เห็นสิ่งนั้นแหละว่าการมารวมกันในบรรยากาศแบบนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาของตอนที่เราเรียนกันตอนนั้นการที่ได้เที่ยวกับเพื่อนๆน่ะโคตรมีค่าและโคตรคิดถึงเลยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พยายามจะบอกให้เห็นว่าเนี่ยคือ VR the series คือเรารักกันเนาะแล้วตอนจบก็ทิ้งประโยคเหมือนกับว่าขอบคุณที่เหมือนกับว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้เป็นเพื่อนกันหรืออยู่ด้วยกันถึงมาทุกวันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการ complete เรื่องที่ได้ดีประมาณนึงเลยว่าสุดท้ายมันเปิดด้วยการที่เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งปิดความสัมพันธ์ของเพื่อนก็ยังไม่ได้หายไปแล้วมันกลับแน่นขึ้นและกลายเป็นเพื่อนที่กลุ่มใหญ่ขึ้นไม่ได้เล็กลงเลยอะไรเงี้ยงั้นความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ใหม่ๆความรักมันเกิดซึ่งความรักใหม่ๆในรูปแบบต่างๆกันแล้วว่านี่มันคือคำนิยามของ VR มากกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าตัวของนิวก็น่าจะภูมิใจกับการได้ทำซีรีส์ชุดนี้นะรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ชุดหนึ่งในงานของนิวแล้วกันที่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่เขาได้พูดถึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสตรองมากๆแล้วมันก็แนบแน่นมากๆแล้วว่าซีรีส์อื่นๆของนิวก่อนอันนี้มันอาจจะเป็นทางดราม่าไปเลยหรือเป็นกลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้ขนาดนี้ไม่ได้สนิทกันเป็นแบบเป็นก้อนได้ขนาดนี้เนาะในรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่รู้สึกว่านิวน่าจะแฮปปี้ในการรู้สึกว่าได้ทำซีรีส์บางอย่างที่มันหวนคิดถึงความทรงจำในวัยมหาลัยวัยเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะตอบโจทย์ของตัวเขาด้วยรวมถึงตอบโจทย์ของคนดูหลายๆคนที่คิดถึงห่วงเวลาแบบนี้ส่วนเรื่องความน่ารักก็ต้องยอมรับเลยว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยทำมาได้น่ารักยอมแบบทำดีเลยรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนบทมันไม่ได้มีอะไรนะถ้านั่งนิดเดียวบทมันไม่ได้มีอะไรมากความยากของบทก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเล่นกับเรื่องความสัมพันธ์เล่นกับเรื่องความรู้สึกของตัวละครที่มันเล่าง่ายๆและโซซิมเปิลมากๆแต่รู้สึกว่าเสน่ห์ของมันคือตรงนี้แหละมันซิมเปิลมันง่ายมันคือการที่เราเข้าถึงมันง่ายมันคือการที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราคิดถึงห่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเราดูแล้วรู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปอยู่ในเรื่องได้เราเอาตัวเองไปอยู่ไปแมทช์กับตรงนั้นได้อันเนี้ยคือคุณค่าที่ซีรีส์มันให้ทำให้รู้สึกว่าซีรีส์มันทำให้คนแล้วดูแล้วอินดูแล้วมีความสุขพี่แฮมมาพูดมาตลอดว่ามันมีคนคือหลายๆคนเนี่ยเวลาพี่ไปอยู่ในแบบงานออกงานต่างๆหรืออะไรก็ตามชอบมีคนบอกว่าซีรีส์มันสดใสเกินไปซีรีส์มันดูแบบหวานเกินไปทำไมซีรีส์มันดูแบบเป็นวายที่ไม่มีมิติเลย BL เขาต้องพัฒนาไปหนุนงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วบทมันต้องยากขึ้นบทต้องพัฒนาขึ้นทำไม BL ไทยมันถึงวนอยู่ในซีรีส์ที่มันดู simple ง่ายๆสดใสแบบนี้พี่กลับมองอีกแบบหนึ่งพี่มองว่าซีรีส์ยากก็มีกลุ่มคนที่ดูเรื่องแบบหนึ่งซีรีส์ง่ายก็มีคนที่ดูเรื่องแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนกันพี่เปรียบเทียบอย่างซีรีส์ไทยและการละครไทยถ้าละครไทยมันเป็นละครที่ดูยากทุกเรื่องมันคงไม่มีละครแบบพวกแบบมันตาลาดาที่ดูแล้ว simple แต่อบอุ่นใจอย่างนี้ถูกปะคือทุกที่หรือทุกช่องมันมีคนดูของมันอยู่มันและทุกช่องมันก็มีคุณค่าของมันอยู่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าการที่ต้องเป็นซีรีส์ที่ดูยากบทลึกบทดีแบบโอ้โหฝรั่งเขามันถึงจะมีคุณค่าทุกเราว่ายิ่งเราดูเยอะจะรู้สึกว่าซีรีส์แต่ละเรื่องมันมีคุณค่าในตัวของมันในแบบที่ต่างๆกันอย่าง VR หรืออย่างซีรีส์ที่มันเป็นสดใสแบบนี้มันก็มีคุณค่าที่ทำให้รู้สึกว่าบางทีในวันที่เราหนัก
เราต้องการซีรีส์ที่มันฮีลใจแล้วรู้สึกต้องการซีรีส์ที่มันรู้สึกว่าดูแล้วแฮปปี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ VR คือสิ่งนั้นน่ะ VR คือสิ่งที่เรารู้สึกมันนั่งยิ้มแก้มฉีกได้ทุกๆคืนวันพุธอะไรเงี้ยซีรีส์ที่ทำให้รู้สึกว่าเรายิ้มแล้วมีความสุขได้แซวตัวละครได้อมยิ้มไปกับตัวละครดูตัวละครเขาเขินรู้สึกว่าแฮปปี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถอดสมองออกไปไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายดูเพื่อจะเก็บบรรยากาศหรือไวฟ์ของความคิดถึงต่างๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันซีรีส์มันให้หน้าที่แบบนั้นกับเรามันทำหน้าที่แบบนั้นกับเราแล้วมันก็มีพลังในโพสิทีฟมากๆที่มันรู้สึกว่าเราดูแล้วว่าเธอทำให้ฉันมีแรงไปทำงานวันต่อไปทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่แบบว่าได้ดูเรื่องนี้ยิ้มทุกครั้งทำให้ฉันได้ยิ้มออกฮอร์โมนความสุขฉันก็หลั่งอะทุกมันคือแบบหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเรื่องซีรีส์มันให้มาโดยไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นซีรีส์ที่ดูยากอะไรเลยเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับเรารู้สึกว่าทุกที่มันมีพื้นที่ของมันทุกช่องมีพื้นที่ของมันแล้วรู้สึกว่าช่องพวกเลยไม่อยากให้มันด้อยค่าซีรีส์อะไรแบบนี้นะฮะผมว่าซีรีส์มันแบบดูหวานเกินไปดูอะไรเกินไปสุดท้ายมันมีกลุ่มคนดูของมันถ้าสุดท้ายคนดูบอกว่าฉันไม่อยากดูแบบนี้แล้วสุดท้ายเขาก็จะไม่ดูแบบนี้เองซีรีส์แบบนี้ก็จะไม่มีอีกต่อไปแต่ตราบใดซีรีส์มีต่อไปหมายความว่ามันมีกลุ่มคนที่เขาดูแบบนี้เขาชอบแบบนี้เขาชอบไวฟ์แบบนี้นั่นแหละเราว่าถ้ามีคนชอบมีคนดูเราว่านี่คือสิ่งที่ซีรีส์มันให้คุณค่าอะไรอย่างแล้วแหละเพราะว่าแสดงว่าเขาดูเพราะว่าเขาแฮปปี้เขาดูเพราะรู้สึกว่ามันให้ความสุขอะไรบางอย่างกับเขางั้นเราว่าซีรีส์เนี่ยตอบโจทย์นะหลายๆอย่างมากแล้วรู้สึกว่าก็ด้วยกระแสโด่งดังต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเครื่องการันตีว่าคนหลายคนก็น่าจะแฮปปี้มากๆที่ดูซีรีส์นี้เหมือนกันอะไรเงี้ยต้องพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้บ้างโดยรวมของซีรีส์อะมันโอเคมากๆในเรื่องของการเล่าเรื่องถึงมันจะมีตัวละครที่เยอะมากแต่การเล่าเรื่องมันไม่มีน้ำหนักของตัวละครมันอาจจะมีบาง EP แหละที่น้ำหนักบางตัวละครมันหายไปมีเล่าเรื่องนี้มากกว่าของคนนี้มากกว่าอย่างเงี้ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ทิ้งตัวละครไหนไปเลยแล้วยังจดเป็นซีรีส์ที่เธอดูสิมีเด็กไม่ต่ำกว่า10คนนะแต่จำชื่อทุกคนเลยอะคือเป็นคนที่ดูซีรีส์เยอะอะและดูซีรีส์มาหลายเรื่องมากบางเรื่องจำเด็กไม่ได้เลยจำได้แค่คู่หลักแล้วก็จำให้ชื่อตัวละครในเรื่องแบบเมื่อซีนเด่นเขาขึ้นมาใน EP นั้นแล้วเราถึงพูดถึงแต่ให้แบบนั่งไล่จำไม่ได้แต่เรื่องนี้เรารักทุกตัวละครเลยเราจำได้หมดเลยเพราะว่าซีรีส์เขาให้พื้นที่กับทุกตัวละครแล้วขนาดมิกอย่างเงี้ยเพื่อนมิกน้องแมทอย่างเงี้ยเบียร์อย่างเงี้ยคือเขาเป็นบทที่มันเป็นบทที่เหมือนไม่มีอะไรนะแต่เป็นบทสำคัญหมดเลยและเป็นบทที่ไม่จมเบียร์อย่างเงี้ยบทสำคัญมากอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือขนาดคนที่ไม่มีคู่อ่ะไม่มีแบบเป็นคู่ของตัวเองอ่ะก็ยังมีความสำคัญเลยรู้สึกว่ามันซีรีส์ที่ให้น้ำหนักกับทุกคนได้ครบถ้วนมากๆ11คน12คนเนี่ยครบรู้สึกว่าแบบตัวละครหญิงก็ไม่ทิ้งสำหรับเรารู้สึกว่าแค่นี้คือคอมพลีทมากนะในการดีไซน์บทออกมาทำให้ทุกคนอินแล้วก็รักกับตัวละครได้ขนาดนี้รู้สึกว่าชอบมากๆตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่พี่แฮมคุยกับเพื่อนที่เป็นกลุ่มแบบ LGBT ด้วยกันหลายคนมากทุกคนก็แบบไล่ดูกันมาเนาะบางคนเขาดูแบบเขาไม่มีเวลาดูแบบทันทีเขาดูไล่ย้อนหลังกันขึ้นมาทุกคนก็จะพูดประโยชน์เลยบอกว่าโอเคซีรีส์เนี่ยถ้าเป็นคนที่เป็นเกย์จริงอาจจะไม่ชอบดูแต่ทุกคนดูเพราะอะไรไหมดูเพราะความน่ารักของตัวละครคือถ้าเป็นเกย์จริงทำไมถึงไม่ดูเพราะอะไรเพราะว่ามัน unreal มัน surreal ไปนิดนึงความ surreal คืออะไรฮะถ้าในชีวิตจริงของเราเหมือนที่แฮมพูดในทุก EP ว่าเธอกว่าเขาจะคบเป็นแฟนกันอะกว่า EP 12-13 เห็นปะชีวิตจริงอะจูบกัน2 ทีเป็นแฟนกันแล้วคือมันพีไรอ่ะเพื่อนมาถามว่าพี่โอ๋นึงบอกว่าแกฉันดูมาอีก6 EP แล้วว่ายังไม่เป็นแฟนกันอีกเหรอบอกว่ายังแล้วบอกเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันเขาบอกดูต่อไปเธอต้องนับอีก6 ตอน12 ตอนถึงเป็นแฟนกันเพื่อนบอกฮะเพื่อนบอกว่าจูบกันขนาดนี้ไม่เป็นแฟนกันอีกเหรอจูบกันฉ่ำแต่ไม่เป็นแฟนกันอะไรแบบนั้นก็คือในมุมของคนที่เป็น LGBT หรือว่าคนอื่นก็น่าเข้าใจนะไอเดียนี้รู้สึกว่าคือสิ่งความสัมพันธ์ที่ตัวละครเขาถ่ายทอดกันออกมาหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขามีต่อกันนะระดับเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแฟนกันไปแล้วแต่เรื่องก็พยายามจะยื้อออกมาพี่แฮมก็จะอธิบายเหตุผลว่ามันยื้อเพราะอะไรนะใน EP ก่อนๆแต่สำหรับเรารู้สึกว่าในมุมของคนที่เป็น LGBT รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ในมุมของเนื้อเรื่องเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เจอบทแบบนี้หรือมันไม่ได้จริงๆเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเราว่าแค่บทที่มันดูเลี่ยนๆหน่อยหรือบทที่มันดูเหมือนกับว่าพูดย้ำๆเรื่องความสัมพันธ์น่ะมันเป็นการตอกย้ำซึ่งเรารู้สึกว่าในชีวิตจริงของคนที่เป็น LGBT คนที่เป็นแฟนกันน่ะถ้าไม่ใช่คู่ที่โรแมนติกมากๆมันจะไม่ค่อยได้เจอโมเมนต์แบบนี้เท่าไหร่หรอกอันนี้มันเหมือนรวมคู่โรแมนติก 4-5 คู่มาอยู่ในเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ย
ก็เข้าใจเหมือนกันเลยเข้าใจว่ากลุ่มเพื่อน LGBT ถึงแบบว่าเธอมันแบบถ้ามันเป็นบทที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าความรู้สึกมากๆแต่ที่ทุกคนดูและชอบมากๆเลยทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่าชอบนักแสดงชอบตัวละครชอบความน่ารักของตัวละครแล้วทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดว่าดูแล้วมันเพลินดีดูแล้วมันอมยิ้มน้องๆน่ารัก นั่นแสดงว่ากลับมาซีรีส์เรื่องนี้มาทำงานกับคนไม่เหมือนกันถูกไหมมาทำงานกับคนที่ชอบซีรีส์นิยายวายมันก็ตอบโจทย์แบบนั้นคือมันก็มีความหวานแบบโพนี่ที่คนอ่านนิยายวายแบบช่องแบบเนี้ยแต่ชอบเพื่อนๆน้องๆผู้หญิงแฟนคลับก็จะชอบเพราะศิลปินน้องๆชอบเพราะว่าเราเขินตัวแตกไปด้วยกันเหมือนที่พี่แฮมเขินไปทุกคนเนาะตลอดทุกๆ EP ส่วนเพื่อนที่เป็นเหมือน LGBT เขาอาจจะชอบเพราะว่าหนึ่งมันความน่ามันอาจจะบางคนอาจจะชอบแนวนี้อยู่แล้วแต่มันก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆที่ชอบเพราะว่าน้องๆนักแสดงเล่นเก่งเล่นน่ารักดูแล้วเพลินๆดูแล้วมีความสุขดูพอนักแสดงเนี่ยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะแต่ละคนอาจจะชอบด้วยองค์ประกอบที่แตกต่างกันแต่หมายความว่าทั้งซีรีส์มันรวมกันแล้วอะทุกๆจุดมันมีเรื่องให้คนน่ะชอบและดึงคนเข้ามาเราว่าแค่เนี่ยคือโคตรดีแล้วอะสำหรับคุณค่าของซีรีส์เรื่องนึงเนาะที่เราจะให้กับมันหมายความว่าทั้งตัวนิยายซีรีส์มันก็ดีตัวของบทมันก็ดีความน่ารักมันก็มีนักแสดงก็เล่นได้โอเคนักแสดงก็น่ารักส่วนในมุมของพี่แฮมมองว่ามันครบถ้วนแบบนั้นจริงๆในนักแสดงก็เล่นได้โอเคจริงๆแล้วบทเราพูดไปแล้วนักแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรารู้สึกว่าทุกๆคนมีพื้นที่ของเขาแล้วแสดงออกมาได้รู้สึกว่าเราได้ชอบและเอ็นดูในการแสดงของเขาทุกๆคนเลยโดยเฉพาะแบบตัวละครแบบทุกๆคนน่ะเราว่าเล่นดีหมดเลยแล้วว่ามันดึงเสน่ห์ของนักแสดงออกมาได้เยอะมากด้วยเราได้เห็นมุมมองของน้องๆนักแสดงหลายๆคนที่เล่นที่มันต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นการแสดงของวินนี่สตาร์ในบทคิวเตอร์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมที่เราไม่เคยเห็นเนาะเรารู้จักเขามาแล้วก็เจอเขาที่เราเล่นคู่กันในแฟนผมเป็นนักเรียนซึ่งบทมันค่อนข้างจะแตกต่างกับบทนี้เยอะพอสมควรเลยแล้วพอกลับมารู้จักเขาอีกครั้งในบทแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยน้องไม่เล่นได้แค่แบบเดียวอะน้องมีอีกมุมนึงมีอีกหลายคาแรคเตอร์ที่น้องเล่นได้น้องสามารถจะดีไซน์คาแรคเตอร์ออกมาทำให้รู้สึกว่ามันน่ารักแล้วก็ไม่รู้สึกว่ารำคาญเลยโดยเฉพาะเต้ยเนี่ยเป็นตัวละครที่มันมีความก้ำกึ่งระหว่างน่ารำคาญกับน่ารักอยู่แต่น้องดีไซน์ออกมาได้พอดิบพอดีส่วนหนึ่งก็ต้องชมด้วยความที่คนที่เป็นคนแบบคนที่คอยกำกับหรือว่าคนที่คอยดูเรื่องบทด้วยว่าพอดูน้องเล่นแล้วอะเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าน้องเล่นแค่นี้พอดีแล้วเป็นคนฟันออกมาว่าแบบนี้คือดีและเป็นการเลือกที่ถูกต้องมากว่ามันเป็นเต้ยที่พอดิบพอดีมากที่ไม่รู้สึกว่าล้นจนเกินไปคิวก็เป็นคิวที่น่ารักมากๆเป็นคิวที่รู้สึกว่าคูลๆเท่ๆแต่ก็มีความน่ารักของเขา มาร์กกับปันอย่างเงี้ยมาร์กกับปูนมาร์กกับปันเชนกับปันมาร์กกับปูนอย่างเงี้ยส่วนเรารู้สึกว่าทำได้ดีมากนะในบทที่มีต้องบอกว่ามีปูนนี่คือนักแสดงที่ต้องมามีการปรับเปลี่ยนถูกไหมจากที่เป็นมาร์กกับวินมาเป็นมาร์กกับปูนเพราะฉะนั้นน่ะก็ถือว่าการเข้ามาของปูนก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้ดูแบบว่าแตกต่างหรือเปลี่ยนไปบรรยากาศมันยังโอเคอยู่เลยแล้วทำให้รู้สึกว่าน้องๆก็เล่นออกมาได้แบบลงตัวด้วยสุดท้ายตอนจบมาเป็นแฟนกันมาประกาศเป็นแฟนกันก็ยังน่ารักเหมือนเดิมรู้สึกว่าเขาก็เล่นออกมาได้แบบเป็นคาแรคเตอร์ของเขาดีและปูนเป็นนักแสดงที่มีเสน่ห์มากๆนะรู้สึกว่าปูนไปได้อีกหลายๆเรื่องเลยไปได้อีกหลายคาแรคเตอร์เลยไปได้อีกไกลคนนี้มีความคล้ายๆกับพวกแบบมาร์คพวินมีความคล้ายกับพวกนีโออยู่เราว่าตัวละครตัวนี้ไปได้อีกนักแสดงคนนี้ไปได้อีกหรือว่าอาจจะเป็นอย่างแทนฟ้าอย่างเงี้ยครับผมอู๋บูมรู้สึกว่าก็เป็นอู๋บูมในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเจอมาก่อนเราจะเจอเวอร์ชันที่เหมือนกับแบบเป็นบูมอู๋บ้างเป็นอู๋บูมบ้างถูกปะแต่เวอร์ชันเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่รู้สึกว่าเป็นอะไรก็ตามแต่รู้สึกว่าเขาเป็นคาแรคเตอร์ที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วน่ารักมากเราจะเห็นความอู๋เนี่ยจะเป็นแบบเล่นเรื่องอื่นจะมีความแบบฮามหน่อยเป็นแบบตัวเฟี้ยวหน่อยเรื่องนี้ก็ไม่ต่างกันนะจะมีความแบบนั้นอยู่แต่มันเป็นความเฟี้ยวที่พออยู่ในโหมดของแฟนแล้วโคตรน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนบูมก็จะเป็นความบูมที่เหมือนกับขี้เขินบูมตัวแบบบูมที่เล่นตัวเล็กซึ่งเรื่องอื่นเราจะไม่เคยเห็นบูมตัวเล็กแบบนี้เราจะเห็นบูมตัวเล็กแบบนี้ตอนเป็นอู๋บูมในตอนที่แบบไปอยู่ในเรื่องของแบบไปเป็นเหมือนคาแรคเตอร์เสริมในเรื่องอื่นมากกว่าที่มีคาแรคเตอร์นี้อยู่นะฮะอย่างจะเป็นที่ถ้าให้นึกออกก็จะเป็นเหมือนกับเรื่องของตอนที่จำชื่อเรื่องไม่ได้ลืมเฉยเลยเรื่องที่ตัวของจุงดังเล่นที่เขาไปเล่นเป็นรุ่นน้องบูมเล่นเป็นรุ่นน้องเรื่องนั้นก็จะเป็นบทที่อู๋บูมอยู่ในเรื่องเหมือนกันแล้วก็จะเป็นบทที่บูมเล่นตัวเล็กซึ่งรู้สึกว่านั้นเป็นตัวเล็กที่ค่อนข้างจะเล็กมาก
แต่อันเนี้ยไม่ใช่เล่นตัวเล็กแบบนั้นแต่เล่นเป็นวัยเดียวกันแต่เหมือนกับมีความซอฟต์แบบพอดีซึ่งเราสึกว่าเขาก็เล่นได้หลากหลายเนาะ2คนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เราสึกว่าก็เป็นบทใหม่สำหรับเขาแต่ก็เป็นบทที่ทำให้เขารู้สึกว่าดึงเขาขึ้นมาแล้วมันน่ารักอ่ะส่วนตัวของคู่หลักเรานะครับผมอีกคนหนึ่งก็คือตัวของปอนภูวินที่ปอนภูวินเนี่ยเขาคู่กันมาหลายเรื่องแล้วเขาเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่กลับมาในโหมดคล้ายๆกับปลาบนฟ้าเป็นเรื่องที่มีเรื่องของวัยรุ่นเนาะวัยมหาลัยแต่ก็เป็นโหมดที่สำหรับรู้สึกว่าเป็นโหมดความสดใสที่มันเหมาะกับพวกเขาทั้งคู่แม้พวกเขาจะโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ก็เป็นโหมดที่พอเล่นด้วยกันแล้วมันลงตัวอยู่มันมีความที่เหมือนแบบบทจะเกลียดกันหรือทะเลาะกันหรือตีกันก็สนุกแต่บทที่จะเหมือนกับว่างอนกันทะเลาะรักกันหวานใส่กันก็น่ารักรู้สึกว่าสองคนเขามีเคมีบางอย่างที่มันเข้ากันอยู่แล้วมันก็เหมาะกันอย่างเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงสำหรับรู้สึกว่ามันไม่เราไม่ได้จะมันท้าทายเขาหรือเปล่าในเรื่องของการแสดงแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันได้โชว์อะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าเขามีออร่าจับอะเรื่องเนี้ยเลยต้องชมว่าตัวบทตัวของการดีไซน์คาแรคเตอร์รวมถึงผู้กำกับอะแล้วว่าสามารถดึงความสามารถนักแสดงออกมาในเรื่องนี้ได้ออกมาแบบได้ชายมากๆได้เหมือนกับสว่างเป็นออร่ามากๆคือเรื่องนี้ทุกคนน่ารักขึ้นหมดเลยรู้สึกว่าโหเราว่าเนี่ยค่ายต้องรักทีมงานหรือไม่ก็ผู้กำกับหรือว่านิวประมาณนึงเลยแหละเพราะว่าถือว่าเขาเวลานักแสดงอยู่ในมือเขาสามารถที่จะดึงเอลิเมนต์บางอย่างหรือคาแรคเตอร์บางอย่างออกมาแล้วมาทำให้คนดูรู้สึกชอบคนนั้นมากขึ้นรักในตัวนักแสดงมากขึ้นชอบเอ็นดูมากขึ้นเรายอมพี่แฮมคนหนึ่งที่ยอมรับเลยเพราะว่าพี่แฮมดูหลายเรื่องมากๆที่พวกน้องๆเขาเล่นเนาะพี่แฮมยอมรับว่าดูเรื่องนี้รู้สึกว่ารักทุกตัวละครมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปติดตามงานของเขามากขึ้นอยากจะไปดูงานเขาต่ออยากจะรู้จักเขามากขึ้นทั้งที่ก่อนนั้นเราก็รู้จักคนเหล่านี้มาแล้วเนาะแต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากติดตามผลงานขนาดนั้นถึงขั้นเหมือนว่าตอนที่ดูพี่แฮมไฮฟ์ถึงขนาดว่าเราควรจองตั๋ว VR ว่ะไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือมีความไฮฟ์ขนาดนั้นนะแต่พอมานั่งคิดว่าวันนั้นเรายังไม่พร้อมเรานั้นติดธุระมันดูไม่ได้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกมันมีความรู้สึกแบบอยากจะจองไปดูทั้งที่ปกติพี่แฮมก็จะจองดูเฉพาะคอนที่แบบตัวเองเป็นเมนนะหรือว่าจองดูหรือว่าไปดูเมื่อโอกาสที่เหมือนเขามีการเชิญมาให้ไปดูอะไรเงี้ยซึ่งแบบเนี้ยแต่อันนี้เป็นขั้นที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้แล้วตอน VR แฟนคอนประกาศฉันอยากจะไปดูมากๆเลยฉันอยากจะเสียตังค์ไปดูอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นรู้สึกว่าแสดงว่าตัวนักแสดงเองตัวบทเองมันทำงานกับเราจนเรารู้สึกว่าเราอินไปกับพวกเขารู้สึกว่าเราเห็นความชายออกมาจากตัวของพวกเขาและทำให้อยากติดตามพวกเขามากขึ้นอันนี้คือเสน่ห์ที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงอีกมากมายเนาะที่เราคุยกันมาตลอด15 EP ที่ผ่านมาว่ามันน่ารักตรงไหนมีเสน่ห์ตรงไหนมันมีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่าดูแล้วมันก็มีความสุขแต่จะมีแค่ช่วง3 EP หลังแหละที่มันไม่มีโหมดอะไรที่ต้องมานั่งแบบมันไม่ได้มีโหมดในเชิงลึกของความเป็นตัวละครแล้วแต่มันเป็นพูดเรื่องของความเป็น VR ตามชื่อเรื่องที่ของมันมากขึ้นแล้วมันก็ใส่เพลงด้วยความที่เพลงมันเยอะมากในเรื่องนี้มันก็สามารถเอาเพลงมาทำงานได้กับทุกๆโหมดของการเล่าเรื่องได้ดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งมันดีถึงขั้นที่เหมือน EP เนาะที่คุยกันเหมือนกับแบบใช้เพลงของ2คนอะไรเงี้ยของตัวปอนภูวินอย่างเงี้ยที่ขึ้นที่ใช้ประกอบเรื่องเนี้ยเปิดขึ้นมาแล้วก็มันมีประโยชน์ที่เหมือนกับว่าที่เหมือนกับไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกไหมฮะแล้วก็พูดว่าใครเริ่มก่อนซึ่งประโยชน์นี้มันอยู่ในเพลงเนาะตกลงมันคือแล้วก็เอามาใช้ในจังหวะที่เหมือนกับเพลงประกอบพอดีแล้วก็พูดว่าใครเริ่มก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นการเลือกเพลงออกมาแล้วเลือกไวฟ์เลือกอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วตัดออกไปลงมาแบบอีดิเตอร์ออกมาแล้วพอดีมากแล้วว่าทำดีถือว่าชอบเลยเป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบเฟรนลี่ดีดูเรื่องเหมือนเป็นแบบอยู่ด้วยกันได้ทุกวันเป็นเพื่อนได้ทุกวันไม่อยากให้จบเลยจริงๆอยากดูไปเรื่อยๆเนาะมีความสุขถึงบทมันจะซ้ำๆวนๆแบบนี้แล้วแต่ก็อยากจะดูแล้วแซวตัวละครอีกมันสนุกดีเป็นเรื่องที่ถ้าใครดูติดตามช่องพี่แฮมมันก็รู้สึกว่าพี่แฮมมาดูเรื่องนี้แล้วแซวตัวละครฉ่ำมากเป็นเรื่องที่แซวตัวละครมีความสุขจริงๆดูแล้วมันมีความสุขมากๆดูแล้วมันแบบอยากจะแซวอยากจะแซวตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็โดยรวมซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเห็นว่าทุกคนคงคิดเหมือนพี่แฮมก็คือว่าดูแล้วมีความสุขอบอวลไปด้วยความสุขแล้วก็อยากจะแบบไม่อยากให้จบเลยอยากจะดูอีกนะครับผมดูแล้วก็แฮปปี้มากๆก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้อยู่กับพวกทุกๆคนแล้วก็อยู่กับพี่แฮมมาตลอด4 เดือนเนาะที่ผ่านมานานเหมือนกันเนาะ
คิดเหมือนจะไม่นานแต่ก็1 ใน 3เนาะเดี๋ยวเรื่องต่อไปรหัสสายรหัสเทวดาโอ้โหนั่นอยู่กันทั้งปีเลยจ้ะอันนั้นยาวของจริงอยู่กันแบบยาวๆแน่นอนอันนั้นนะฮะผมแต่ก็อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมาลองเชิงก่อนว่า16 ตอนจะเป็นยังไงถือว่าทำออกมาได้ดีนะแล้วก็เป็น16 ตอนที่แบบตอนแรกคิดว่า16 ตอนความสัมพันธ์ของคนเพื่อน4 คนมันจะเล่าอะไรวะก็เล่าได้ว่ะมันก็มีเรื่องให้เล่าเป็นของ16 ตอนแหละก็เก่งอยู่เนาะทำออกมาได้อะไรเงี้ยเก่งยอมรับว่าตอนแรกคิดว่าจะ12 ตอนก็เยอะแล้วนะ16 ตอนเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ทำออกมาแล้วก็ไม่ได้เบื่อเลยสนุกทุกๆตอนโอเคก็โดยรวมประมาณนี้ฮะ EP จบแล้วไม่อยากพูดอะไรเยอะก็อยากฝากเป็นมวลของความสุขละกันนะฮะว่าดูเรื่องนี้กับทุกคนก็มีความสุขมากๆแล้วก็หวังทุกคนจะมีความสุขเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวคงได้ติดตามต่อในโปรเจกต์อื่นๆต่อไปที่จะตามมาอีกในอนาคตแต่ละคนก็จะมีงานของแต่ละคนเนาะรวมถึงโปรเจกต์อื่นๆอาจจะเป็นคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นรวมถึงตัวของปอนภูวินนะครับผมรวมถึงคู่อื่นด้วยวินนี่สตางค์นะครับผมอูบูมครับผมมาร์คปูนนะฮะแล้วก็ใครเนาะทีเปปเปอร์เจทุกคนละกันไม่พูดไม่หมดที่ดูที่อยู่ในซีรีส์นี้นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงได้ติดตามผลงานของน้องๆต่อไปนะฮะโอเคก็เรื่องต่อไปที่จะมาแทนเรื่องอะไรพี่ไม่ได้ติดตามเลยช่วงนี้กำลังมีเรื่องต้องดูเยอะนะครับผมแต่ก็ถ้าซัมเมอร์ไนท์ไหมซัมเมอร์ไนท์จะมาเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าซัมเมอร์ไนท์ก็จะเจอน้องกับน้องภูวินอีกรอบนึงนะฮะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรแต่คิดว่าเดี๋ยวมีอยู่แล้วแหละพาร์ท 2ก็มีเรื่องของพวกเขาอีกเนาะทั้งปอนแล้วก็ภูวินเลยแล้วก็วินนี่สตางค์คงแบบวินนี่สตางค์อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงได้เจอกันอีกนะฮะวนๆกันเจออยู่ตรงนี้แหละโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งแล้วก็ดีใจทุกคนนะที่ได้ดูซีรีส์นี้ด้วยกันอยู่จนจบนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ EP นี้ถือว่าโชคดีมากว่ามันจบ EP นี้สัปดาห์นี้พอดีนะถ้าสัปดาห์หน้านี้จะเล่าลำบากแล้วถ้าไปจบอีก2 สัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่แฮมจะมีไปผ่าหัวไหล่นะฮะซึ่งพี่แฮมคงจะรีแอคช้ากว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ไม่ได้รีแอคทันเวลาเหมือนตอนนี้แล้วนะก็ถือว่าจบ EP เนี่ยวันเนี้ยสัปดาห์นี้ดีแล้วเดี๋ยวช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคงได้เจอกันใหม่ในเรื่องอื่นต่อไปอนาคตนะฮะแต่ถ้าเป็นเดือนหน้าใครได้เจอกันในเรื่องอื่นในเดือนหน้าคงจะเห็นพี่แฮมห้อยแขนมารีแอคชั่นทุกเรื่องแหละก็เดี๋ยวคงมาทักทายกันได้นะครับผมในซีรีส์อื่นๆได้ดูนะครับผมโอเคงั้นประมาณนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งแล้วก็ฝากทุกคนอย่าลืมนะกด subscribe ด้วยดูกันมาจนจบตอนแล้ว16 ตอนแล้วใครยังไม่ subscribe ด้วยนะครับผมถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกด subscribe เพื่อจะได้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วก็ฝากนะครับฝากแชร์ฝากกดไลค์แล้วก็ follow ในหลายแพลตฟอร์มด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube นะครับผมแล้วตอนนี้มี TikTok ด้วยเราไปกด follow ก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย